สวัสดีโอ้ยเนี่ยวันนี้เราจะไปชายเหือนไม่ใช่ชายหาดดีกว่าถูกแล้วโอเคเราจะไปในชายเหือนเฮ้ยชายหาดดีกว่าโอ้ยแม่งพาเป็นไรอุ้ยเหี้ยชีวิตนี้มันจะเป็นอย่างนี้แล้วนะเอาเหี้ยอาจตายแป๊บแม่งเอาเหี้ยใจเย็นจ้ะพี่โอเคเดี๋ยวเราขอเรียวก่อนโอเคตรงไปอย่างเดียวนะครับเราจะไปชายทะเลเขาเรียกว่าชายหาดบ้านผมเขาเรียกว่าชายเหือนนี่คือชายเพื่อนเรือเราตรงไปไปอย่างเดียวครับตรงไปถูกต้องแล้วถูกแล้วเนี่ยวะกูมาถูกได้ไงกูไม่เคยมาถูกขนาดนี้จอสินะโอ้โหแต่คุณตำรวจผมต้องเอาเลยใช้อาหารแล้วยังไงไปอย่างเดียวอุ้ยเอ้าแม่ติดดาวอ้วนทีหายเลยทำไมคราวที่แล้วกูติดดาวเชือดชายทะเลกูตกโอเคกูมาถึงแล้วเรือกูจะขึ้นเรือได้ไปขึ้นแถวไหนวะโอ้โหแม่งตรงนี้เลยHe was running top speed, out of breath, knocked an old man down. His boy killed him. He made his move to another man. Only one week ran up the stairs to the top floor. Opened up a door there. Yes, I saw. Jack, hurry up, run! The dope fiend brought back a spanking shotgun. He went outside, but there was cops all over. Then he picked into a car, a stolen Nova, raced up the block. Just sit in. ไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์แกวิ่งไอ้เหี้ยแกไรแม่งเสียงเปียกไม่ใช่ครับติดเสียงไอ้เหี้ยติดเสียงมันกลายเป็นกดไรเดอร์เหรอคือข้างในยามันมีปืน RPG เราอย่าเพิ่งตกเหวนะครับขึ้นวายอย่าเล่นแล้วประตูก็พังออกแถวนี้มันจะมีล็อกเนสซากล็อกเนสอยู่ไหนวะเราจะไปหาล็อกเนสกันชื่อมันจะอยู่แถวเรือแม่งไปดีขึ้นไหมน้ำแข็งน่าสบายดีโอเคนั่นไงเรือจอดสินะไปแล้วเรือมาแล้วแล้วกูจะเข้าอยู่ที่ไหนวะเนี่ยนั่นมันเรือกูว่าช้าจังเลยได้ข่าวว่าอยู่แถวนั้นโอ้เรือคว่ำโอ้มันมาจากไหนวะเนี่ยเอาเฮ้ยให้กูขึ้นเรือมาเร็วโอ้ยแม่งกูขอไปหาจุดยิงปืนไปหาปืนชายหาดนั่นเลยนะดำ
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อนเฮ้ยขึ้นไปขึ้นไปคลิปที่ยาวเกินนะครับ5 นาทีแล้วนะครับแปลกชิบหายเลยโอเคไปถึงจุดที่ยิงแล้วกูมาตรงนี้เรือไม่อยู่ไอ้เนี่ยโทษทีนะครับ แล้วไปหาเรือไหม ยิ้มยิ้มโอ้ยนี่ต้องเป็นตอร์ปิโดไปเลยนั่นไงล็อกเนสแถวนั้นมีล็อกเนสด้วยเราจะไปเร็วๆซุปเปอร์ซูมแพ็คช้ากว่าเตาที่เรืออีกให้เพิ่มถุงเปล่าจะเอาให้ไปกินอะไรไม่ตัวจริงๆไม่ใช่ไม่กินไอ้ตัวนี้เลยก่อนเด็กมันจะไปดึงเด็กไปไหนหมดแล้วเนี่ย มันกระเทือนเรือ คิดด้วยนั่งบ้านไหนเอาบ้านมาแล้วไม่ต้องแล้วเฮ้ย ถึงสองพอตัวเลยไม่มีสัญญาณถึงสองพอตัวเลยมาที่ นั่นเขาเล่น ใช่ เขาเล่นนะเขาเล่น